วันนี้เทพจะนำทุกท่านไปรับชมตำนานเทพองค์หนึ่งซึ่งเรารู้จักและคุ้นเคยกันดีนะคะนั่นคือพระพิฆเนศที่มีคนเคารพรักอย่างแพร่หลายที่สุดนั่นเองโดยตำนานการกำเนิดพระพิฆเนศก็มีหลายตำนานนะคะเทพจะขอเลือกตำนานกำเนิดพระพิฆเนศที่นิยมกันมาเล่าให้ฟัง3เรื่องและตำนานเหตุที่พระพิฆเนศมีงาหักเหลืองาข้างเดียวพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะตำนานกำเนิดพระพิฆเนศเรื่องแรกเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณเขาไกรลาศอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ประทับของพระศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่แต่ในเวลานั้นพระศิวะได้ทรงเสด็จไปบำเพ็ญเพียรณป่าหิมพานต์เป็นระยะเวลายาวนานพระแม่ปาราวตีหรือพระแม่อุมาเทวีพระชายาขององค์พระศิวะต้องประทับอยู่เพียงลำพังก็เลยคิดอยากจะมีพระโอรสสักคนไว้เป็นเพื่อนและปฏิบัติตามพระบัญชาอย่างเคร่งครัดในยามที่พระศิวะไม่ได้ประทับอยู่ด้วยพระแม่ปาราวตีจึงทรงใช้เหงื่อใครจากพระวรกายมาสร้างเป็นเทวบุตรขึ้นมาพระองค์หนึ่งแล้วเสกพระเวทให้เทวบุตรนั้นมีร่างกายงดงามอวบอ้วนสมบูรณ์และมีอิทธิฤทธิ์เหนือหมู่เทพทั้งมวลและให้เทวบุตรนั้นถือว่าเป็นพระโอรสของพระองค์โดยตั้งนามให้ว่าพระพิฆเนศค่ะจวบจนเวลาผ่านไปพระศิวะที่ทรงบำเพ็ญสมาธิมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ทรงพิจารณาว่าสมควรแก่เวลาที่จะกลับไปยังวิมานแล้วจึงทรงเสด็จกลับไปยังเขาไกรราชในทันทีแล้วก็มาปรากฏพระองค์ยังบริเวณอุทยานในขณะนั้นพระแม่ปาราวตีกำลังส่งน้ำอยู่พระศิวะมหาเทพก็ได้พบกับพระพิฆเนศเข้าก็ประหลาดพระทัยนักที่มีเด็กชายมายืนขวางหน้าพระองค์ไว้จึงมีพระดำรัสถามไปว่าเจ้าเป็นใครแล้วมายืนขวางข้าทำไมกันพระพิฆเนศก็ตอบกลับไปว่าพระแม่ปาราวตีทรงสั่งข้าไว้ว่าห้ามผู้ใดล่วงล้ำเข้ามายังเขตอุทยานเป็นอันขาดพระศิวะได้ฟังก็ทรงพิโรธเป็นอย่างมากเลยค่ะก็ได้ปะทะคารมกับพระพิฆเนศไปอีกว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าข้าเป็นผู้ใดถึงบังอาจมาห้ามข้าฝ่ายพระพิฆเนศผู้ถือคำสั่งอย่างเคร่งครัดก็มิได้เกรงกลัวแต่อย่างใดยังคงขัดขวางอย่างเต็มที่พระศิวะทรงเห็นว่าถ้าพระองค์ต่อสู้กับเด็กคนนี้เองก็จะเป็นการไม่สมควรเพราะเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็กพระศิวะจึงทรงบัญชาให้พระอินทร์นำเหล่าทวยเทพมาขับไล่พระพิฆเนศไปให้พ้นทางเพื่อจะเข้าสู่อุทยานของพระแม่ปาราวตีแต่พระพิฆเนศก็ขัดขวางอย่างกล้าหาญเลยล่ะค่ะบอกว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระมารดาเหล่าเทพจึงเข้าต่อสู้กับพระพิฆเนศอย่างดุเดือดจนเวลาผ่านไปพระอินทร์และเหล่าเทพก็ไม่อาจที่จะเอาชนะพระพิฆเนศได้จึงล่าถอยไปเข้าเฝ้าพระศิวะเพื่อให้ทรงช่วยโดยพระอินทร์กราบทูลว่ามีแต่ตรีศูนย์ของพระศิวะเท่านั้นที่จะเอาชนะได้พระศิวะทรงพิโรธเป็นอย่างมากจึงตัดสินพระทัยจะรบด้วยพระองค์เองจึงมาปรากฏกายพร้อมเหล่าเทพที่หน้าอุทยานอีกครั้งเข้าต่อสู้กับพระพิฆเนศด้วยองค์เองแล้วพระศิวะก็ใช้ตรีศูนย์ขว้างเข้าใส่พระพิฆเนศด้วยอำนาจแห่งตรีศูนย์นั้นทำให้พระพิฆเนศเสียนขาดไปทันทีเสียงอานุภาพของตรีศูนย์ก็สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วแดนเขาไกรลาศและแดนมนุษย์พระแม่ปาราวตีได้ยินเสียงก็ตกพระทัยรีบเสด็จออกมาดูก็พบว่าพระพิฆเนศถูกสังหารเสียนขาดเสียแล้วทำให้พระแม่ปาราวตีทรงกริ้วเป็นอย่างมากถึงกับตรัสว่าพวกท่านทำไมถึงทำรุนแรงกับบุตรแห่งเราเช่นนี้ช่างไม่มีความเมตตาปราณีกันบ้างเลยแม้พระศิวะจะทรงพยายามอธิบายแต่พระแม่ปาราวตีก็ทรงพิโรธหนักจนแผ่นดินสะเทือนเริ่มแตกร้าวราวกับว่าโลกจะถล่มทลายและสรรพสิ่งในโลกกำลังจะพินาศลงพระวิษณุทรงทราบถึงเหตุการณ์นั้นเกรงว่าทั้ง3โลกจะต้องพินาศลงจึงรีบเสด็จมาขอให้พระแม่ปาราวตีระงับความโกรธไว้ก่อนพระแม่ปาราวตีเมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นพระวิษณุมาขอร้องก็คลายความพิโรธลงบ้างแล้วรับสั่งให้หาทางคืนชีวิตให้กับพระพิฆเนศเทวบุตรของพระองค์ไม่เช่นนั้นพระนางจะทำลายทั้ง3โลกเหล่าเทพก็รีบหันหน้าเข้าปรึกษากันโดยพระพรหมตรัสว่าต้องรีบหาเสียนมาต่อและคืนชีวิตให้กับพระพิฆเนศโดยเร็วมิเช่นนั้นหากเวลาล่วงผ่านไปจะไม่สามารถทำได้แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าด้วยพลังของตรีศูนย์ทำให้เสียงของพระพิฆเนศหายไปอยู่ที่ใดก็ไม่มีใครรู้พระศิวะจึงมีองค์การ
ให้เหล่าเทพไปหาคนหรือสัตว์ที่นอนตายแล้วหันศีรษะไปทางทิศเหนือแล้วให้นำกลับมาโดยเร็วที่สุดเหล่าเทพก็เที่ยวเสาะหาไปเรื่อยๆก็พบว่ามีช้างเผือกตัวหนึ่งนอนตายแล้วหันศีรษะไปทางทิศเหนือจึงตัดศีรษะของช้างนั้นออกมาแล้วนำไปถวายพระศิวะมหาเทพพระศิวะจึงทรงต่อเสียนให้พระพิฆเนศเพื่อคืนชีพแล้วพระพิฆเนศก็กลับมามีชีวิตดังเดิมพระศิวะจึงทรงรับเป็นเทวบุตรของพระองค์และได้อำนวยพรไว้ว่าในการประกอบพิธีกรรมต่างๆจะต้องทำการบูชาพระพิฆเนศก่อนเพื่อความสำเร็จของพิธีนั้นค่ะมาต่อที่ตำนานที่2เลยนะคะในคัมภีร์พรหมไวยวัตตปุราณะกล่าวถึงการกำเนิดของพระพิฆเนศเอาไว้ว่าในเวลานั้นพระศิวะและพระแม่ปารวตียังมิได้มีพระโอรสซึ่งปรารถนาที่จะมีพระโอรสสักองค์ค่ะจึงทรงจัดพิธีปัญญากพรตบูชาพระวิษณุขึ้นเพื่อให้ประทานพระโอรสโดยวิธีนี้ถูกกำหนดขึ้นในวันขึ้น13ค่ำเดือน3ต่อเนื่องไปจนกว่าจะครบ1ปีพอครบกำหนดพระแม่ปารวตีก็ยังมิได้มีพระโอรสทำให้ทรงเสียพระทัยอย่างมากในขณะนั้นเองนะคะพระกิษณะอวตารภาคหนึ่งของพระวิษณุก็ได้แบ่งภาคมาภาคหนึ่งให้มากำเนิดเป็นพระกุมารมาปรากฏแก่สายตาของพระแม่ปารวตีทำให้พระแม่ปารวตีทรงปิติยินดียิ่งนักแล้วข่าวการกำเนิดของพระกุมารเผยแพร่ไปทั่วแดนสวรรค์เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายต่างพากันชื่นชมยินดีแล้วมาเฝ้าชมพระบารมีของพระกุมารอย่างไม่ขาดสายในบรรดาเหล่าเทพก็มีเทพองค์หนึ่งคือสานิเทพหรือพระเสาหนึ่งในเทพนพเคราะห์ที่เอาแต่ยืนก้มหน้าหลับตานิ่งไม่ได้เฝ้าดูพระกุมารหรือมองเทพองค์ใดๆเลยพระแม่ปารวตีสังเกตเห็นก็แปลกพระทัยเป็นอย่างมากจึงตรัสถามสนิเทพไปว่าเหตุใดท่านถึงก้มหน้าหลบสายตาไม่มองดูพระโอรสเลยสนิเทพจึงทูลว่าข้าพระองค์บำเพ็ญภาวนาถึงพระวิษณุนานเกินไปจึงละเลยหน้าที่ของสามีด้วยเหตุนี้ชายาของข้าพระองค์จึงโกรธมากและสาปแช่งว่าถ้าข้าพระองค์มองดูผู้ใดผู้นั้นก็จะพินาศไปในทันทีพระเจ้าข้าพระแม่ปารวตีได้ฟังก็ทรงเข้าพระทัยแล้วรับสั่งว่าไม่เป็นไรหรอกเราอนุญาตให้ท่านมองดูพระกุมารได้หากอะไรจะเกิดก็ให้เป็นไปตามที่ลิขิตไว้เถิดเมื่อสนิเทพได้ฟังพระประสงค์ของพระแม่ปารวตีก็ไม่กล้าขัดรับสั่งจึงจ้องมองดูและกล่าวสรรเสริญพระกุมารแต่ทันใดนั้นเองเสียงของพระกุมารได้กระเด็นหายวับไปทันทีพระแม่ปารวตีและเหล่าทวยเทพต่างก็ตกใจแล้วพากันโศกเศร้าเสียใจกันทั้งสิ้นพระวิษณุทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงทรงคิดหาทางแก้ไขให้พระกุมารนั้นฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งจึงประทับบนหลังครุฑมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำบุษปพัทเมื่อมาถึงก็ได้ทอดพระเนตรเห็นช้างตัวหนึ่งนอนหลับหันศีรษะไปทางทิศเหนือจึงทรงตัดศีรษะช้างนั้นกลับมาแล้วนำมาร่ายพระเวทต่อเสียนช้างนั้นกับร่างของพระกุมารแทนพระโอรสก็ทรงฟื้นคืนชีพกลับมาทำให้นับแต่นั้นมาพระพิฆเนศจึงมีเสียนเป็นช้างค่ะมาต่อกันที่กำเนิดพระพิฆเนศตำนานที่3เลยนะคะเรื่องราวมีอยู่ว่าณเขาไกลราชในวันหนึ่งพระศิวะและพระแม่ปารวตีกำลังทรงจัดพิธีโศกันให้กับพระโอรสจึงได้แจ้งเชิญเหล่าเทพทั้งหลายทั้งมวลมาเป็นสักขีพยานแต่คงยังขาดเพียงองค์พระวิษณุที่ทรงอยู่ระหว่างบรรทมจนเมื่อใกล้เวลาอันเป็นมงคลพระศิวะจึงบัญชาให้พระอินทร์นำสังไปเป่าเพื่อปลุกให้พระวิษณุตื่นจากบรรทมเมื่อพระอินทร์ไปถึงและเป่าสังสรรเสริญปลุกพระวิษณุนั้นพระวิษณุก็ทรงตื่นจากบรรทมด้วยเสียงดังของสังแล้วทรงพิโรธขึ้นมาพลั้งเผลอตรัสออกไปว่าไอ้ลูกหัวขาดนี้จะนอนให้สบายก็ไม่ได้เพียงวาจานี้ประโยคเดียวถึงกลับทำให้เสียงของพระโอรสหายไปในทันทีเหล่าเทพทั้งหลายที่มาร่วมงานเมื่อเห็นดังนี้แล้วก็ตื่นตกใจพระศิวะจึงมีบัญชาให้พระวิษณุกรรมลงไปยังแดนมนุษย์ไปตัดหัวมนุษย์ที่เพิ่งสิ้นชีวิตณทิศตะวันตกแล้วนำกลับมาโดยเร็วแต่ในวันนั้นหาได้มีมนุษย์ผู้ใดสิ้นอายุไขลงพระวิษณุกรรมแลเห็นเพียงช้างพลายงาเดียวเท่านั้นที่สิ้นชีวิตลงจึงตัดหัวช้างพลายตัวนั้นกลับมาถวายพระศิวะจึงทำการต่อเสียนนั้นให้กับพระโอรสแล้วร่ายพระเวทชุบชีวิตคืนกลับมาด้วยเหตุนี้จึงทำให้พระพิฆเนศมีเสียนเป็นช้างดังเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งข
ของตำนานการกำเนิดของพระพิฆเนศเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องราวตำนานการเสียงาของพระพิฆเนศจนทำให้เหลืองาอยู่ข้างเดียวในคัมภีร์พรหมไวยวัตตบูราณะได้เล่าเรื่องราวสำคัญตอนหนึ่งไว้ว่าปาราสุรามซึ่งเป็นอวตารภาคหนึ่งของพระวิษณุได้ออกจากสมาธิอันยาวนานได้ระลึกถึงพระคุณขององค์พระศิวะผู้ที่ได้ประทานขวานเพชรที่เคยเป็นอาวุธของพระศิวะให้เป็นอาวุธประจำกายของปาราสุรามจึงคิดว่าอยากที่จะไปเข้าเฝ้าพระศิวะอีกสักครั้งจึงนำขวานเพชรติดตัวไปพร้อมเดินทางไปยังเขาไกรราชทันทีค่ะในวันนั้นเององค์พระศิวะได้มีพระบัญชาให้พระพิฆเนศเฝ้าประตูพระตำหนักไว้เพื่อมิให้ผู้ใดผ่านเข้าไปรบกวนพระองค์ทำการบำเพ็ญตบะได้พระพิฆเนศก็รับบัญชาเป็นอย่างดียืนเฝ้าอย่างแข็งขันเมื่อปาราสุรามมาถึงหน้าพระตำหนักก็ได้พบกับพระพิฆเนศที่เฝ้าอยู่พระพิฆเนศก็ได้ห้ามไม่ให้ปาราสุรามเข้าไปเนื่องจากพระศิวะกำลังบำเพ็ญตบะปาราสุรามก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของพระพิฆเนศยืนยันว่าจะเข้าเฝ้าพระศิวะให้ได้ก็เกิดการโต้เถียงกันปาราสุรามนั้นก็เชื่อมั่นในพละกำลังและอาวุธพิเศษของตนจึงเข้าต่อสู้กับพระพิฆเนศในที่สุดค่ะการต่อสู้นั้นเกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งจักรวาลเมื่อต่อสู้กันไปได้สักพักปาราสุรามก็เริ่มต้านทานอิทธิฤทธิ์ของพระพิฆเนศไม่ไหวเพราะยังไงก็เป็นมนุษย์ธรรมดาจึงตัดสินใจใช้ขวานเพชรโดยยกขวานขึ้นมาร่ายเวทขออำนาจแห่งพระศิวะแล้วขว้างใส่พระพิฆเนศทันทีฝ่ายพระพิฆเนศเห็นขวานเพชรก็จำได้ว่านั่นคือขวานเพชรที่เคยเป็นของพระบิดาประทานให้ปาราสุรามหากพระพิฆเนศจะสู้หรือทำลายขวานเพชรนั้นเสียก็เกรงว่าก็จะเป็นการหมิ่นพระเกียรติของพระบิดาเมื่อขวานเพชรลอยเข้ามาใกล้พระพิฆเนศทรงหันพระเศียรโหลกขวานนั้นจึงตัดโดนงาข้างหนึ่งของพระพิฆเนศหักลงเสียงดังสนั่นทั่วจักรวาลทำให้พระศิวะและพระแม่ปารวตีต้องเสด็จออกมาดูเมื่อพระแม่ปารวตีได้ทอดพระเนตรเห็นพระพิฆเนศงาหักไปข้างหนึ่งก็พิโรธอย่างมากทรงสาปให้ปาราสุรามนั้นสิ้นฤทธิ์และนอนแข็งทื่อเป็นต้นไม้ณที่แห่งนั้นเองปาราสุรามก็ได้สำนึกถึงความผิดของตนจึงตั้งจิตถึงพระวิษณุขอให้พระองค์ช่วยเหลือพระวิษณุทรงทราบเหตุการณ์จึงจำแรงกายเป็นพราหมณ์น้อยแล้วเดินทางไปที่เขาไกรลาศเข้าเฝ้าพระศิวะและพระแม่ปารวตีขออนุญาตร่ายรำให้ทอดพระเนตรเมื่อทั้งสองพระองค์ทอดพระเนตรก็รู้สึกพอพระทัยแล้วตรัสว่าจะประทานพรให้พราหมณ์น้อยจึงทูลว่าขอให้พระแม่ปารวตีทรงยกโทษให้และคืนกำลังให้ปาราสุรามพระแม่ปารวตีก็ทรงรับคำแล้วถอนคำสาปให้ปาราสุรามเมื่อได้รับการอภัยและพละกำลังกลับคืนมาแล้วก็เข้ามาถวายบังคมพระศิวะและพระแม่ปารวตีแล้วขออนุญาตไปขอขมาพระพิฆเนศก็ได้รับการอนุญาตค่ะครั้นปาราสุรามไปขอขมาพระพิฆเนศพระองค์ก็ทรงอภัยให้และประทานพรให้ประสบความสำเร็จทุกประการจากนั้นปาราสุรามก็ทูลลากลับมายังโลกมนุษย์ดังเดิมยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระสติปัญญาแห่งพระพิฆเนศเล่าไว้ว่าพระพิฆเนศมีพระอนุชาพระองค์หนึ่งคือพระขันธกุมารหรือพระสกันทกุมารมหาเทพนักรบสวรรค์ผู้สง่างามที่ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อปราบตารกาสูรผู้มีตบะแต่กล้าที่รับพรจากพระพรหมในคัมภีร์ปุราณะกล่าวไว้ว่าพระศิวะและพระแม่ปารวตีจะทำการอภิเษกสมรสให้พระโอรสทั้งสองทั้งพระพิฆเนศและพระขันธกุมารต่างก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งจึงไปเข้าเฝ้าพระบิดาพระมารดาทันทีพระศิวะได้รับสั่งว่าถ้าหากใครเดินทางรอบโลกได้ครบ7 รอบก่อนก็จะให้ผู้นั้นทำการอภิเษกสมรสก่อนดังนั้นพระพิฆเนศและพระขันธกุมารจึงต้องแข่งขันกันเดินทางรอบโลกให้เร็วกว่าอีกฝ่ายเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นพระขันธกุมารก็ประทับนกยูงปรวานีมุ่งหน้าเดินทางรอบโลกไปทันทีแต่ขณะเดียวกันองค์พระพิฆเนศก็ยังทรงนิ่งอยู่พระศิวะแปลกพระทัยจึงตรัสถามว่าเหตุใดลูกยังนิ่งอยู่พระพิฆเนศจึงทรงเดินเวียนประทักษิณรอบพระบิดามารดาไปจำนวน7 หนและกราบเคารพ7 ครั้งและกล่าวสรรเสริญพระบิดามารดาแล้วกราบทูลว่าบัดนี้ข้าพระองค์ได้เดินทางรอบโลกครบ7 รอบแล้วด้วยเหตุแห่งพระเวทและศาสตร์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่าหากผู้ใดได้ทำการบูชาและกระทำประทักษิณบิดามารดาแล้วผู้นั้นจะได้รับผลบุญเทียบเท่ากับการเดินทางรอบโลกพระเจ้าข้า
พระศิวะและพระแม่ปารวตีได้ฟังดังนั้นก็ทรงตรัสชมเชยต่อพระโอรสของพระองค์ว่าเป็นผู้มีสติปัญญายิ่งใหญ่ พระแม่ปารวตีและพระศิวะจึงได้จัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับพระพิฆเนศและพระนางสิทธิและพระนางพุทธิซึ่งเป็นพระธิดาของพระประชาบดีทันทีค่ะและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวตำนานกำเนิดพระพิฆเนศที่เทพเทพรวบรวมมาเล่าให้ฟังกันนะคะตำนานเกี่ยวกับพระพิฆเนศยังมีอีกมากมายไว้โอกาสอื่นๆเทพจะมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะคะหากเพื่อนๆมีตำนานพระพิฆเนศแบบไหนสามารถคอมเมนต์ให้ท่านอื่นๆได้ทราบไว้ได้เลยค่ะหากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ